สวัสดีครับคลิปนี้ขอพูดถึงการจัดการไฟล์บน NAS Synology สักนิดหนึ่งนะครับตัว Disk Station Manager ของ NAS Synology ทำเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ได้ปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่คุณใช้งานหลายๆคนมีการลบสร้าง Copy ไฟล์อยู่เยอะๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเผลอเปิด Recycle Bin เอาไว้ไฟล์มันจะไม่ถูกลบนะครับมันจะเก็บสะสมเอาไว้นะจำเป็นจะต้องให้แอดมินมาเคลียร์นะครับหลายๆท่านที่ใช้งานแบบ default แล้วก็สร้างใช้งานเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ปิดนะครับก็เลยถือโอกาสมาแนะนำวิธีปิดซะเลยปกติแล้วทุกคนจะคุ้นเคยกับส่วนที่เป็น Control Panel นะครับมาสร้างโฟลเดอร์ในนี้สร้างไปเยอะๆแล้วก็มาจัดการผ่านไฟล์ Station นะครับไฟล์ Station ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับเวลาที่คุณเข้ามาคุณก็สามารถสร้าง create folder ตรงนี้ได้เลยนะครับพอ create folder ก็จะมี action แล้วก็ tool ให้ใช้งานอย่างที่เห็นเท่านี้เลยนะครับ action ก็มีหลายๆอย่างให้ใช้งาน property ดูได้นะครับก็จะเห็นเรื่องของ permission เรื่องการกำหนดสิทธิ์เข้าใช้งานนะครับก็มีเท่านี้หรือจะดู setting ก็จะเห็น setting ในมุมของการใช้งานทั่วไปนะครับอย่างที่เห็นมีการกำหนด speed กำหนด security ในอีกมุมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโฟลเดอร์ซอฟต์แวร์แบบนี้ก็แล้วแต่นะครับคุณก็จะเห็นในมุมของการใช้งานทั่วไป security อาจจะไม่ได้เน้นแอดมินสักเท่าไหร่เป็นคนละลักษณะกับการสร้างนะครับส่วนกรณีที่คุณเข้ามาใช้งานก่อนที่คุณจะมาใช้ไฟล์ Station ก็จะต้องเข้ามาที่ Control Panel ก่อนนะครับตัวนี้เป็น Share Folder จะมีไฟล์ Service กับ Share Folder นะเวลาที่คุณกดเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาที่ Control Panel ในส่วนที่เป็นลักษณะของการตั้งค่าแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟล์ Service ก็ตั้งค่านิดเดียวมี Advanced นิดหน่อยตรงนี้เป็นลักษณะการใช้งานลักษณะของ Service นะครับส่วนกรณีที่คุณสร้างโฟลเดอร์เยอะๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีการกำหนดค่าในลักษณะของ root share folder นะครับเช่นโฟลเดอร์ซอฟต์แวร์ของผมตรงนี้เวลาที่ผมสร้างขึ้นมาสามารถมา edit กำหนดค่าได้ encrypt ได้มี action ให้ใช้งานนะครับเนี่ย empty all recycle bin อันนี้แอดมินเขาต้องมา empty บ่อยๆนะครับอันนี้เป็นหน้าที่แอดมินนะกรณีที่ recycle bin เต็มแต่ว่าผมไม่ได้เปิดใช้งานอยู่แล้วฉะนั้นผมจะไม่มีการสะสมนะครับวิธีปิดนะเข้ามาที่ edit นะครับของแต่ละโฟลเดอร์เลยเขาจะเปิดของแต่ละโฟลเดอร์เองอยู่แล้วตามอัตโนมัตินะครับตั้งแต่เวลาที่คุณ create นะคุณมาติ๊กตรงนี้ออกปกติเขาจะติ๊กเอาไว้อยู่แบบนี้นะครับ restrict access to admin only คนที่จะเข้ามา empty คือแอดมินเท่านั้นนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวนี้คือ enable recycle bin ถ้าคุณเปิดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดการ cache จะไม่ลบไฟล์ถ้าเกิดใครเอาไฟล์มาวาง user ใช้งานแล้ว user ลบไฟล์เขาก็ยังเก็บไว้อยู่นี่คือหน้าที่ของ recycle bin ผมติ๊กออกอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่เปลืองผมไม่ค่อยชอบเก็บอยู่แล้วนะครับเช่นตัวที่เป็น test ตัวเนี้ยก็มีผมไม่ได้เอาออกจริงๆควรจะต้องเอาออกให้หมดนะครับโอเคเพราะว่ามันจะกินสเปซไปโดยปริยายแล้วทบไปเรื่อยๆยิ่งคนใช้งานทุกวันนะครับแนะนำให้ปิดดีกว่าอย่างเช่นตัวนี้เป็นวิดีโอของผมก็ไม่เปิดเพราะว่าไฟล์มันเยอะแล้วไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับวิธีการใช้งานทั่วไปก็มีเท่านี้แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าต้องการกู้คืนข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มี Recycle Bin คุณจะต้องมีวิธีสำรองข้อมูลอย่างอื่นเช่นระบบแบ็กอัพในองค์กรแบ็กอัพไปยัง NAS หรือซิงค์ระหว่าง NAS 2 ตัวที่ผมแนะนำไปนะครับกรณีที่ข้อมูลใน NAS หลักหายควรจะต้องมีที่อื่นด้วย2หรือ3ที่เป็นอย่างน้อยนี่คือกระบวนการแบ็กอัพไฟล์ด็อกิเมนต์ของบริษัทหรือของ Home Office ที่คุณควรมีนะครับก็เป็นคำแนะนำนะเข้ามาที่ Share Folder นะ Control Panel Share Folder แล้วมาที่โฟลเดอร์ที่ต้องการจากนั้น Edit ติ๊กในส่วนของ Enable Recycle ออกนะครับแบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นการยกเลิกฟังก์ชันของ Recycle Bin สำหรับ root share folder ที่คุณเลือกอยู่นะครับเป็นการปิดการใช้งานนะ